วิธีเปลี่ยนจากดาเมจแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ทำได้ง่ายๆโดยเป็นไงครับทำง่ายไหมแค่นี้แหละไม่มีอะไรครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ยอกกลับมาก่อนเอยโยสวัสดีครับอยู่กับผมเชอร์เล็กวันนี้ก็จะมาแชร์บิลด์ไบโอเคมิสที่เล่นอยู่ใน PVP ในช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าสายหญ้ามันจะแรงแล้วก็เล่นง่ายใน PVP แต่ว่าเป็นไบโอทั้งทีมันก็ต้องปายาไหมก็เลยพยายามหาทางที่จะเล่นปายาให้ได้นะครับดาเมจที่ปาได้ในคลิปเดวิชั่นดีลล่าสุดก็ตีได้ครึ่งแสนบ้างแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าที่ดูไปตอนต้นคลิปนะครับทั้งศัตรูอัพวิทแล้วก็ของแตกด้วยมันเลยได้ดาเมจมาประมาณแบบนั้นนะครับสเตตที่อัพในตอนนี้นะครับก็จะประมาณนี้พยายามเลี้ยงสเต็งให้ได้200เพราะว่าจะได้แม็กสกิลของสกิลดาเมจหลักของเรานะครับเด็กกับอินเพื่อที่จะได้ Variable Casting กับ Fix Cast ให้ได้60นะจะไม่เอารวมกับบัฟพาแล้วเพราะว่าเวลาผมเล่นผมจะแยกกับพระค่อนข้างบ่อย P ดาเมจเจาะเกราะ PVP ดาเมจตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับกิลผมจะกดเป็น Up Auto Add Point ทั้งหมดไปเลยนะก็เลยแต่มันจะเป็นแบบนี้ใช้แค่ใน PVP ก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายตรงนี้มันไม่ได้ส่งผลอะไรกับ PVP อยู่แล้วสกิล Job 2อันนี้จะเป็น Preset Skill ล่าสุดนะครับของตัวละครนี้ก็จะประมาณนี้การเรียงสกิลออโต้ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้นะครับจะใส่ Acid Tailor เพื่อที่จะทำของแตกได้แต่ถึงแม้ว่าของศัตรูจะไม่แตกสกิลนี้ก็ดาเมจมากกว่า Acid Demontation ที่ศัตรูที่ของไม่แตกนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่าสกิล Acid Tailor กับสกิล Demontation เนี่ยแบบของไม่แตกดาเมจจะต่างกันประมาณไหนนะออฟแมวที่ใช้นะครับก็จะเป็นเจาะเกาะกับสเต็ง P-Def ลักเลือดเมลีเบสซิ่งกันคริเมจิกเมลีสเต็งเจาะเกาะนะครับแล้วก็ PVP ส่วนการ์ดที่ใส่นะครับเนื่องจากยังฟาร์มเหมืองไม่ได้แล้วพอดีเปิดได้เจ้าแตงโมนี่มาตีเดมิฮิวแมนกับตีสัตว์ 7% ก็เลยใส่ไว้ก่อนแล้วก็การ์ดเหมืองการ์ดโล่การ์ดเสื้อการ์ดผ้าคลุมการ์ดรองเท้าการ์ดแหวนการ์ดหัวการ์ดหน้าการ์ดปากบิวชุดที่ใช้ก็จะเป็นเทียนะครับโลวาคารี่บิวอาวุธโคลอสันเหมือนเดิมนะเพชรที่ใช้บ่อยๆในช่วงนี้ก็จะเป็นเจ้าด็อกเตอร์อาอันนี้นะครับที่มันจะทำให้ศัตรูที่โดนสกิลของสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้รับพีดาเมจเพิ่มเติมอีก 20% ซึ่งจะทำให้เราตีแรงขึ้นอีกนิดๆหน่อยๆนะครับมีประโยชน์มากๆเลยเมดัลที่อัพก็จะเป็นพีดาเมจล้วนๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูดาเมจสกิล Acid Tailor กับAcid Demontation นะครับผมจะเคลือบให้ตัวละครของบาทด้วยนะครับเพื่อว่ากันของแตกเราจะเทียบดาเมจเพียวๆจากสกิลขวดเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวละครของบาทนี้ไม่มีวิทย์เหลือแล้ววิทย์จะอยู่ที่ประมาณ42หน่วยเท่านั้นนี่คือดาเมจของสกิล Acid Tailor นะครับประมาณนี้สกิล Demontation นะอยู่ที่ 4-6,000 ไม่รวมพื้นไฟนะครับ 5,000 6,000 โอเคครับกลับมากันอีกรอบเดี๋ยวจะลองในเวอร์ชั่นที่วิทย์99บวก42ก็จะเป็น141นะครับมาดูกันว่าดาเมจจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะ 13k 13,000 อยู่ที่ 12,000 ถึง 14,000 นะครับของสกิล Acid Tailorตอนที่เราเพิ่มวิทย์มาแล้วเดี๋ยวมาลองดูสกิลของไฮคาร์ดบ้าง 14,000 20,000 17,000 15,000 จากที่ดูไปข้างต้นนะครับสกิลของ Acid Tailor จะทำดาเมจได้ดีกว่าในกรณีที่ศัตรูไม่มีวิทย์เลยแต่สกิล Acid Demontation จะทำดาเมจได้ดีมากๆนะครับในกรณีที่ศัตรูอัพวิทย์ขึ้นมาแต่ถ้ามีวิทย์ไม่เกิน100เนี่ยดาเมจค่อนข้างเบากว่าสกิล Acid Tailor มากๆเลยนะครับว่าตัวคูณสกิลดาเมจของเจ้าสกิล Acid Demontation เนี่ยมาจาก
วิทค่อนข้างเยอะเลยนะครับตรงนี้ซึ่งวิธีป้องกันไบโอ1วิธีก็คือหาเคลือบมาหรืออีก1วิธีก็คือการที่คุณไม่ต้องอัพวิทเพราะยิ่งถ้าคุณอัพวิทมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งโดนดาเมจจากไบโอแรงขึ้นเท่านั้นนะครับสกิลหลักทุกสกิลของไบโอแทบจะคิดดาเมจจากวิทหมดเลยซึ่งเอาจริงๆก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียไปในทางเดียวกันเลยนะครับเพราะปัจจุบันผมเองก็ถอดวิทออกจากตัวละครที่ผมเล่นทั้งหมดแล้วเหตุผลที่ผมใส่ Acid Tailor ในออโต้แทนที่จะใส่สกิล Acid Demontation นะครับเพราะว่าเจ้าสกิลนี้มันทำให้ของแตกได้ในบางจังหวะนะครับบางทีเราลืมกดสกิลหรือว่าเรากำลังตั้งใจเล่นมากๆเราโฟกัสมากๆเนี่ยทำให้เราลืมกดสกิลไปบ้างเพราะว่าสกิลนี้จะทำให้ของแตกนะครับพอของแตกปุ๊บ DPS อีกคนในปาร์ตี้ตอนที่เราเล่น PVP เนี่ยก็จะช่วยเราทำดาเมจได้ดีขึ้นนะประมาณนี้กดออโต้เฮลแพนแล้วก็จะเอาตัวเดินไถแล้วก็ปาให้ของแตกให้มันขึ้นหน้าจอแบบเมื่อกี้พอผมรู้ว่าอีกคนหนึ่งของแตกแล้วผมก็จะปาขวดกด Acid Demontation อีกทีหนึ่งเพราะว่าตัว Acid Demontation เองก็มีพื้นไฟที่ช่วยทำดาเมจอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่าสกิล Acid Tailor จะทำดาเมจเพียวๆได้ดีกว่าแต่บางจังหวะที่เรายืนไฟดาเมจจากพื้นไฟของ Acid Demontation เองก็จะช่วยทำดาเมจเพิ่มเติมได้เหมือนกันก็จะสลับปาไปประมาณนี้นะครับปาให้ของแตกปาพื้นไฟปาของแตกปาพื้นไฟแต่อย่างที่ทดสอบให้ดูนะครับถ้าศัตรูมีเคลือบแล้วศัตรูไม่ได้อัพวิดอีกเนี่ยสกิลนี้จะเบาไปแบบเบามากๆเลยผมก็เลยเอาสกิลนี้ออกไว้กดมือเท่านั้นการใช้สกิลไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับส่วนตัวชอบที่จะใช้สกิล Acid Tailor ก่อนแล้วก็ตามด้วย Acid Demontation นะครับเพราะว่าเราจะได้ทิ้งพื้นไฟไว้บนพื้นด้วยและที่ผมปาเป็นแสนในคลิป Dimension Deal ผมก็สันนิษฐานมาว่าศัตรูอาจจะอัพวิดค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้โดนผมปาแรงมากๆหรือว่าศัตรูอาจจะยังไม่ได้ทำตัวก็ได้หรือว่าของเขาอาจจะแตกก็ได้เป็นได้ค่อนข้างหลายปัจจัยนะครับก็คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับอัดตอนตีสามตีสองอีกแล้วถ้าพูดอะไรผิดไปหรือว่าตกหล่นประเด็นใดก็ทักท้วงได้เลยนะครับหรือใครอยากมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ